เราอาจจะไม่ได้เก่งเท่าใครเขาเราอาจจะไม่ได้มีอะไรครบเท่ากับใครเขาแต่เราตั้งใจเต็มที่แล้วที่เราจะคิดดีพูดดีทำดีตั้งใจทุกๆขณะจิตว่าเราจะทำของเราให้ดีที่สุดแต่ถ้าจะไปเทียบกับใครเราอาจจะไม่ได้ดีเท่าเขาก็ได้ดังนั้นถ้าหากว่ามาเติมเต็มคำว่าสมบูรณ์แบบในชีวิตด้วยการตั้งใจในทุกขณะจิตว่าเราทำของเราเต็มที่ทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เท่านี้ก็มีความสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบนั่นเอง